ก็นานมากแล้วนะครับที่ผมได้รีวิว Toyota Camry ไปแล้วในคันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมถูกใจในหลายๆอย่างมากจนมองว่ามันเป็นบรรทัดฐานใหม่ของเซกเมนต์แล้วมันแสดงได้ว่าคันนี้ Toyota ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ในเซกเมนต์นี้แล้วครับทีนี้เนี่ย Honda Accord ที่มาทีหลังเนี่ยจะหัวเราะดังกว่าจะสูสีหรือจะสู้ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับถ้าคุณกำลังหาข้อเสนอสำหรับรถ Honda Accord หรือว่ารถคันอื่นๆสามารถเข้าไปเปรียบเทียบดีลจากดีลเลอร์ชั้นนำได้ที่ www.carnes.co.th หรือคลิกลิงก์ด้านขวาบนก็ได้ก็สำหรับภายนอกนะครับผมว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยรู้สึกเท่รู้สึกมีความสปอร์ตแต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ความสุขุมออกไปนะฮะส่วนตัวเลยข้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่ารู้สึกประสบความสำเร็จมากประทับใจแต่ข้างหลังเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัวร์ตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้มีลบมีบวกอะไรครับส่วนเรื่องหน้าตา Accord Gen นี้กับ Camry TNGA ท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกันลองคลิกโหวตกันได้ที่ด้านขวาบนเลยนะครับผมส่วนจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องล้อฮะที่เรามาดูดีๆแล้วเนี่ยของ Honda เนี่ยในตัวเบนซินจะได้ล้อขอบ17ในตัวไฮบริดจะได้ล้อขอบ18แต่ว่ามันจะสวนทางกับ Toyota นิดนึงครับเพราะว่าของ Toyota เนี่ยถึงแม้ตัวไฮบริดจะเป็นตัวท็อปแต่เขาจะได้ล้อเล็กกว่าซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจทั้ง2ทีมนะครับเพราะว่า Honda เนี่ยเขาคงมองว่าการที่เราซื้อตัวท็อปก็น่าจะได้ล้อขอบใหญ่เต็มซุ้มดูเต็มๆนะฮะทีนี้พอหันไปดูทาง Toyota เนี่ยเขาก็คงจะบอกว่าเฮ้ยการที่ล้อมันเล็กลงมันก็จะเป็นการประหยัดน้ำมันมากขึ้นซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีค่ายไหนผิดครับแค่อาจจะเป็นส่วนต่างเรื่องปรัชญาเฉยๆเข้ามาดูภายในของ Accord นะครับก็รู้สึกว่าเจนนี้เนี่ยการจัดวางทุกอย่างเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยใช้งานง่ายถ้าถามว่าอารมณ์เนี่ยรู้สึกเหมือนอะไรผมว่าคล้ายๆรถยุโรปนะฟีลเดียวกับ BMW เลยครับแต่ทีนี้เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมกับ Honda เนี่ยจะไม่ถูกใจกันเท่าไหร่จะมีเรื่องการออกแบบภายในของคันอื่นๆยกตัวอย่างเช่น Civic กับ HR-V อย่างเงี้ยฮะที่ภายในเนี่ยจะออกแบบออกมาเป็น2ชั้นแล้วผมคิดว่าการออกแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เรื่องการใช้งานเนี่ยยุ่งยากกว่าที่ควรแต่สำหรับ Honda Accord เนี่ยเขาก็ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ผมไปแล้วฮะดูได้จากตรงนี้ฮะที่เขามีลิ้นชักเปิดปิดทำให้ห้องเก็บของเนี่ยมันก็ใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะฮะและที่เป็นไฮไลท์ภายในสำหรับคนขับเลยเนี่ยก็คงเป็นจอดิจิตอล7 นิ้วข้างหน้าผมนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาออกแบบออกมาได้ดูกลมกลืนกับหน้าปัดอนาล็อกด้านขวามากแล้วการแสดงผลการความใหญ่ของตัวอักษรความชัดของตัวจอเนี่ยเมื่อเทียบกับ Camry แล้วผมคิดว่าทำให้ของ Camry เขาดูเก่าไปเลยฮะนอกจากไฮไลท์ที่ว่ากันไปแล้วเนี่ยก็การใช้งานอื่นๆก็ปกติแล้วฮะเบาะก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางพวงมาลัยก็ปรับเป็นแบบแมนนวลนะครับขึ้นลงเข้าออกได้เบาะตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเบาะ Memory Profile นะครับซึ่งเขามีมาให้2โปรไฟล์แต่ว่าโปรไฟล์ตัวนี้เนี่ยจะปรับแค่เบาะเท่านั้นไม่ปรับตัวหูข้างกับตัวพวงมาลัยให้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเติมฟีเจอร์ให้มันปรับตัวหูข้างกับพวงมาลัยด้วยเนี่ยก็จะน่ารักมากแต่ก็ยังเข้าใจฮะเพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นแบบแมนนวลมันก็คงจะแอดอะไรพวกนั้นเข้ามาไม่ได้ Entertainment ตัวนี้เนี่ยฮะระบบทัชสกรีนเนี่ยคือดีมากๆผมจำได้ว่าดีกว่า Honda ตัวอื่นๆแล้วก็การตอบสนองเนี่ยตามมือฉับไวแล้วก็ครอบคลุมฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วนฮะพวกบลูทูธโทรศัพท์เข้าออกnavigation อะไรพวกนี้ฮะซึ่งถ้าถามถึงคุณภาพเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมให้ไม่อายหรือไม่น้อยหน้ารถยุโรปเลยก็คือเทียบชั้นประมาณนั้นได้เลยส่วน Entertainment ตัวนี้ครับก็ในใบสเปคเนี่ยเขาจะบอกว่าเขารองรับ CarPlay ซึ่งผมลองเอา Android Auto เนี่ยเข้าไปเสียบแล้วก็ใช้งานได้ปกติส่วนเรื่องเครื่องเสียงในรถคันนี้นะครับถึงจะไม่ได้เครื่องเสียงมีแบรนด์แบบ Camry ที่เขาได้ตัว JBL นะฮะก็ไม่ต้องน้อยใจครับเพราะว่าเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยระบบ450วัตต์ใช่ไหมฮะมีลำโพง10ตัวมีซับวูฟเฟอร์เนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆในย่านต่ำและย่านกลางแต่ย่านสูงเนี่ยอาจจะเพิ่มคุณภาพได้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เรียกว่ามีปัญหาอะไรฮะถือได้ว่าเป็นเกณฑ์ไฮเอ็นทีนี้เนี่ยข้างบนดูที่บังแดดปุ๊บเลื่อนได้ไหมเลื่อนไม่ได้แล้วในตัว Hybrid Tech นะฮะตัวท็อปที่สุดเราก็จะได้เป็น Sunroof อยู่ด้านบนด้วยซึ่งสามารถเปิดปิดได้ครับเป็นแบบ One Touch ส่วนคุณภาพการประกอบเนี่ยก็ดีมากๆฮะก็แน่นมั่นใจทุกอย่างดูคงทนไม่หลวมไม่กลวง
แล้วใน Honda หลายๆตัวที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือวิธีจัดวางวัสดุของเขาเนี่ยฮะดีมากๆแล้วมันก็ส่งผลมาถึง Accord คันนี้เหมือนกันก็คือทุกที่ที่เราจับเนี่ยครับเขาก็จะหุ้มหนังไว้แต่ว่าก็อาจจะมีคอมเมนต์เล็กน้อยเรื่องอย่างที่พนักพิงแขนนะฮะสองข้างเนี้ยผมคิดว่าถ้าเขายัดไส้ให้หน่อยเนี่ยก็คงจะนิ่มสบายขึ้นเยอะแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยฮะส่วนวัสดุอื่นๆเนี่ยก็ตามสูตรคาร์เนสชอบเลยครับก็คือมีไม้มีเหล็กมีแก้วถึงจะมีพลาสติกบ้างตามจุดต่างๆเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากันไปแล้วเมื่อกี้ว่าทุกอย่างที่เราจะโดนเนี่ยเขาได้หุ้มรอไว้หมดแล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมภายในนะฮะพวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันก็ตรงลูกหมุนตรงนี้ก็เอาไว้ควบคุมหน้าจอด้านหน้านะครับและด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว Honda Sensing ที่เราสามารถเซต Adaptive Cruise Control ได้สามารถเซตตัวLane Keep Assist ได้ไอ้ที่หน้าตาเหมือน Paddle Shifter เนี่ยก็ในตัว Hybrid กับตัว Hybrid Tech เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้เป็น Paddle Shifter ฮะในตัว Turbo เนี่ยจะเอาไว้เปลี่ยนเกียร์แต่อันนี้เนี่ยเอาไว้ปรับค่าความหน่วงของตัวมอเตอร์ที่เอาไว้ปั่นไฟกลับเข้ามาในตัวรถฮะยิ่งหน่วงมากก็ไฟก็ยิ่งเข้าเยอะซึ่งถ้าใครอยากทราบวิธีการทำงานของระบบเนี้ยเราได้อธิบายอย่างละเอียดและภายในวิดีโอที่สั่นลีฟนะครับก็ลองไปเช็คกันดูที่มุมซ้ายบนไอตัวแอร์ตรงนี้เนี่ยฮะเวลาเราบิดให้มันเย็นลงเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะแล้วพอบิดให้มันเป็นร้อนขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นสีแดงคล้ายๆเอฟเฟกต์คล้ายๆ Benz E-Class เลยฮะทีนี้ที่เก็บของเนี่ยถาดด้านในเรามีเป็น wireless charger นะที่เราสามารถใส่มือถือเข้าไปได้ซึ่งใน Toyota Camry เนี่ยเขามีลิ้นชักแยกโซนมือถือกับแยกโซนเก็บของให้ด้วยตรงนั้นก็เป็นดีเทลที่เขาค่อนข้างคิดมาดีแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเก็บของได้ไม่มีปัญหาอะไรก็มีที่ชาร์จให้ด้วยซึ่ง USB ตรงนี้เนี่ยผมลองใช้ดูแล้วมันเสียบ Android Auto ไม่เข้าต้องไปเสียบกันข้างในนี้แทนส่วนข้างในที่พักแขนเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บเขาก็จะมีที่แบ่งของให้เป็นแบบนี้ฮะแทนที่จะไปแบ่งในนี้ใช่ไหม Honda เขาให้มาแบ่งในนี้แทนด้านในก็ใหญ่มากๆสามารถใส่กล้วยสามารถใส่แอปเปิ้ลสามารถใส่นู่นนั่นนี่ของคุณได้ทุกอย่างเลยทีเดียวพอมาดูช่องอื่นๆเนี่ยตรงกลางก็ใส่ขวดน้ำมิลลิลิตรได้ไม่มีปัญหาแต่ข้างประตูเนี่ยฮะผมว่าคันนี้ค่อนข้างจำกัดนะฮะขวดมิลลิลิตรก็อาจจะต้องยัดนิดนึงเมื่อเข้ามาดูพื้นที่โดยสารด้านหลังของ Honda Accord นะครับก็รู้สึกว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากผมสูง178ฮะก็จะเห็นว่าพื้นที่ศีรษะ headroom เนี่ยเหลือเฟือมากๆเลยผมสามารถพิงหัวไปข้างหลังก็ได้แล้วก็สอดเท้าไว้ด้านหน้าก็ได้เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยสบายมากถึงแม้ว่าตรงนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ผมขับก็ตามนะครับแต่นิดนึงฮะคือใน Accord เนี่ยพนักพิงแขนตรงกลางเนี่ยก็จะไม่มีลูกเล่นแบบใน Camry ตัว TNGA เขานะครับที่ของ Camry เนี่ยจะสามารถปรับเรื่องเครื่องเสียงกับพนักพิงหลังให้ด้วยแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นไหมก็ไม่ถึงจำเป็นฮะแต่ว่าก็อาจจะมีการปรับแต่งได้เล็กน้อยแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรขาดหายไปนะฮะผมทีนี้ตรงกลางเนี่ยก็มีที่เก็บแก้วเล็กๆให้2แก้วก็ใส่เป็นแก้วประมาณเซเว่นได้แต่ขวดน้ำใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะปึ๊บที่เก็บของแล้วก็มีข้างๆเนี่ยใส่ขวดใหญ่ได้แล้วด้านหน้าก็เป็นกระเป๋าทั่วไปนะครับตรงนี้เรามีที่ชาร์จนะครับเป็น fast charging เหมือนกันก็ถือว่ารองรับผู้โดยสารได้ดีด้านนี้เราก็จะมีม่านเป็นระบบแมนนวลนะฮะซึ่งก็ต้องดึงขึ้นเองแล้วด้านหลังคันนี้น่าเสียดายที่ไม่มีม่านบังแดดข้างหลังให้นะครับผมเรื่องเบาะด้านหน้าเนี่ยก็สามารถปรับได้ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นสวิตช์บนเนี่ยก็สามารถปรับพนักพิงหลังแล้วสวิตช์ล่างเนี่ยก็ปรับให้เขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ได้เพิ่มพื้นที่ให้ผู้โดยสารด้านหลังนะฮะครับสำหรับฝาท้ายนะครับก็ไม่มีแฮนด์ฟรีนะฮะก็เปิดใช้มือธรรมดาที่เก็บของเนี่ยกว้างแล้วก็ลึกมากๆด้านข้างเราก็จะมีฮุกไว้เกี่ยวของทั้งสองข้างนะครับแล้วการที่คันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยไม่มีลูกเล่นเรื่องเบาะไฟฟ้าที่สามารถปรับเอนเนี่ยก็ทำให้คันนี้สามารถพับเบาะหลังได้ซึ่งเรื่องการพับเบาะหลังเนี่ยสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นแฟกเตอร์ที่จำเป็นสำหรับเขามากสมมุติอย่างผมเนี่ยผมเล่นเป็นกีฬาเวกบอร์ดใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่ามาธรรมดาเลยเนี่ยตันฮะเกมเลยครับใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางคนถุงก๊อฟเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะเจอปัญหาตรงนี้ซึ่งคันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาก็ดึงสลักตรงนี้ออกใช่ไหมครับแล้วก็สามารถขนของเกินพิกัดได้ความสะดวกเนี่ยก็อย่างที่ว่านะฮะก็ถ้าเกิดมีอุปกรณ์เยอะๆหรือว่าในกรณีที่เราไปช้อปปิ้งแล้วมันไม่พอจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้ามีไว้ก็อุ่นใจไม่น้อยเหมือนกัน
แล้วเราก็จะทำการทดสอบระบบ forward collision mitigation system ของ Honda นะครับก็ง่ายๆสั้นๆได้ใจความเลยก็คือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินโดยการที่เราเนี่ยจะเอา Accord ใหม่นะครับพุ่งชน Standy ตัวนี้แล้วเราจะดูว่ามันจะหยุดให้ผมไหมถ้ามันไม่หยุดครับนายคนนี้ตายแน่นอนซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกันเดี๋ยวนี้นะครับจากภาพที่เห็นผมใช้ความเร็วประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็แอบหวาดเสียวนิดนึงฮะแต่สุดท้ายระบบสามารถทำงานให้ผมได้ในเทสรันอื่นๆเราก็ประสบปัญหาครับเพราะว่าแผ่นป้ายเนี่ยมันไม่สู้ลมแต่รถเนี่ยก็ตรวจพบทุกครั้งว่ามีวัสดุอยู่ด้านหน้าเป็นไงกันบ้างครับเห็นภาพกันแล้วนะฮะว่าระบบของ Honda เขาทำงานกันยังไงถึงแม้ว่า Standy ของเราจะล้มถึง 3-4 ครั้งแต่ระบบก็ตรวจพบสัญญาณทุกครั้งนะครับแต่ระบบนี้เนี่ยอยากให้มันมองว่าเป็น Safety Cut ซะมากกว่าเพราะว่ามันเป็นระบบที่ใช้ในเวลาฉุกเฉินอย่าหวังพึ่งมันจนกระทั่งเสียสมาธิออกจากถนนนะครับสำหรับ Honda Lane Watch เนี่ยครับเขาก็เป็นระบบที่ช่วยเรื่องจุดบอดนะฮะเรื่องจุดอับสายตาซึ่งเขาใช้กล้องเนี่ยที่จะฝังไว้ในหูข้างด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัวช่วยเราทีนี้เวลามันทำงานเนี่ยเราก็ต้องกดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็กล้องจะโผล่ขึ้นมาหรือว่าถ้าอยากเรียกมันตามใจเนี่ยก็สามารถกดที่ปลายแกนได้นะครับในตัว Lane Watch เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกับ Blind Spot Assist นะครับผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีหรือแย่กว่ากันนะครับคือของ Lane Watch เนี่ยก็คือผมคิดว่ามันทำงานได้ไวนะแบบเราหันไปปุ๊บเราเจอเลยว่าอะไรอยู่แล้วมุมเนี่ยมันกว้างกว่าตัวหูข้างด้านซ้ายแน่นอนทีนี้พอมาดูเป็นเรื่องของจุดอ่อนของ Lane Watch เนี่ยถ้าเกิดรถข้างหลังมาเนี่ยไม่เปิดแสงไฟหรืออะไรที่มันเล็กมากเนี่ยแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยตรงนั้นเนี่ย Lane Watch เนี่ยจะช่วยไม่ได้ Blind Spot เนี่ยจะแม่นกว่าเพราะ Blind Spot เนี่ยเตือนทั้งเสียงแล้วก็มีแสงปิ๊บๆขึ้นที่หูข้างด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นข้างหลังก็ตามประเด็นต่อไปเนี่ยของ Blind Spot เนี่ยเขารองรับทั้งข้างซ้ายและข้างขวาแต่ว่าของ Lane Watch เนี่ยจะรองรับเพียงข้างซ้ายเท่านั้นถ้าคำถามต่อไปว่าแล้วอันไหนมันดีมันแย่กว่ากันก็ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมบริโภคคนไทยหรือคนอเมริกาต่างกันแต่ว่าของ Honda เนี่ยเขาก็มีตัว Blind Spot Assist อยู่ใน Accord ที่อเมริกาเหมือนกันแต่ว่ามาเป็นเมืองไทยเนี่ยก็จะได้เป็น Honda Lane Watch แทนส่วนกล้อง360องศาเนี่ยที่มาพร้อมระบบช่วยถอยจอดต่างๆนานาเนี่ยก็จะอยู่ในตัว Hybrid Tech เท่านั้นนะครับซึ่งความรู้สึกผมนะครับหลังจากลองใช้ดูเนี่ยผมว่าตัวกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้เอาไว้มองหยาบๆได้แต่ว่าก็ต้องยังไงก็ต้องใช้เรื่องหูข้างอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยอยู่ดีระบบช่วยเจาะอะไรต่างๆผมว่ามันก็เป็นลูกเล่นที่โอเคนะฮะใช้งานได้จริงลองใช้งานแล้วแต่ว่าถ้าถามความรู้สึกคนที่ขับรถคล่องแล้วอย่างเงี้ยฮะเขาก็ถอยจอดเองน่าจะเร็วกว่าขับตามคอมพิวเตอร์แล้วสำหรับระบบ Honda Sensing นะครับที่จะมีหลักๆเรื่อง Adaptive Cruise Control กับ Lane Keep Assist เนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ผมลองใช้ใน Civic ดูเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่พอรู้สึกว่ามาใช้ใน Accord ตัวนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนเขาได้พัฒนาตรงนั้นมาให้เรียบร้อยแล้วซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยฮะก็กดเมนเปิดระบบทิ้งไว้แล้วทีนี้ก็กดเซตให้มันขับตามคันหน้าได้เลยตัวนี้เนี่ย Adaptive Cruise ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้4 ระดับแล้วก็ตัว Lane Keep Assist เนี่ยก็สามารถเปิดปิดให้ด้วยทีนี้ก็ไอตัวเลนการหลุดออกจากเลนเนี่ยฮะก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะฮะถ้าเกิดไม่อยากให้เขากลัวเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งที่จะเข้าจะออกแต่ว่าถามว่าในการใช้งานทั่วไปเนี่ยถ้าเราเผลอจริงๆเอาเป็นว่าหันไปดูแผนที่หรือว่าจะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะค่อยๆดึงกลับเข้ามาให้สำหรับเรื่องการขับขี่นะครับก็มีทั้งสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราคิดว่ามันปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้เดี๋ยวเราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนเลยแล้วกันเรื่องเครื่องเนี่ยผมว่าเรื่องการทำงานของมันเรื่องความสมูทเรื่องการส่งกำลังเนี่ยผมว่าเครื่องตัวนี้ทำได้ดีมากการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าน่าเกลียดเพราะว่าถ้าเราลองใช้แบบขับทั่วๆไปเงี้ยครับ20 โลลิตรเนี่ยก็ยังไหวสบายมากๆแต่ถ้าเกิดว่าขับเริ่มใช้อารมณ์แล้วเนี่ยก็อาจจะประมาณ10กลางๆนะฮะส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยผมให้เทียบกับรถยุโรปได้เลยเพราะว่าเสียงลมเสียงยางอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่มีเล็ดลอดเข้ามาเลยแล้วเพราะว่ามันอาจจะมีระบบที่เป็น Active Noise Cancelling นะครับที่เขาจะมีลำโพงตัวหนึ่งไว้ cancel เสียงข้างนอกสำหรับเรื่องข้อเสียหรือเรื่องที่ผมคิดว่ามันดีกว่านี้ได้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ข้อเสียที่แบบว่าทำให้รถคันนี้แย่ไปเลยซึ่งพวกนี้เนี่ยที่กำลังจะพูดเนี่ยผมคิดว่าอีกนิดเดียวทำให้รถคันนี้ประสบการณ์ขับขี่เนี่ยเพอร์เฟกต์แล้ว
แต่แค่อาจจะต้องมีปรับจูนปรับแก้กันนิดหน่อยก็2เรื่องฮะคือเรื่อง CVT ที่ผมคิดว่าถ้าเขาจูนให้มันคล้ายออโต้ขึ้นมานิดนึงก็จะรู้สึกดีขึ้นเยอะในเรื่องของช่วงล่างนะครับผมขอแบ่งออกเป็น2ประเด็นสำหรับรถเซกเมนต์นี้คือประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องความมั่นใจแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยคือเรื่องความสบายในด้านความมั่นใจนะฮะของ Honda เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆในเรื่องขับขี่ใช้ความเร็วสูงๆการเอาเข้าไปใส่โค้งหรือว่า handling อะไรพวกนี้ครับคือเขารองรับออกมาได้ดีมากๆแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าเราควรหันมาสนใจด้วยเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องของความสบายเพราะว่าผมคิดว่าในด้านความสบายของคันนี้นะครับมันยังผมคิดว่าในถนนที่มีความขรุขระหรือถนนที่เขาทำไม่ค่อยดีเนี่ยหรือเจอหลุมเนี่ย Honda ช่วงล่างเนี่ยเก็บแรงกระแทกขึ้นมาให้ผมรู้สึกได้อาจจะเยอะไปหน่อยแต่ก็คิดว่าถ้าเขาปรับจูนให้ช่วงล่างมีความนิ่มขึ้นกว่านี้สัก20หรือ 25% เนี่ยผมว่าจะทำให้ประสบการณ์ขับขี่ของรถคันนี้เนี่ยน่าใช้งานมากและก็รอบด้านด้วยทัศนวิสัยนะครับข้างหน้าอาจจะรู้สึกกะยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นมาจากเรื่องที่รถหน้ามันยาวหรือว่าหรือมันสูงมันต่ำอะไรอย่างนี้นะฮะก็ซึ่งเดี๋ยวก็เคยชินกันตรงนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ยังมีพวกฟีเจอร์อย่างกล้อง360องศาเนี่ยมาช่วยกะข้างหน้าเราแล้วก็ในตัว Hybrid Tech เนี่ยเราจะได้เซ็นเซอร์หน้าหลังด้วยถ้าถามผมนะครับว่าเอา Accord ตัวไหนดีก็ในตัวเทอร์โบเนี่ยก็ขอติดความเห็นไปก่อนละกันเพราะว่าเครื่องเนี่ยคนละฟิลกันเลยและช่วงล่างก็เซตมาต่างกันทีนี้เมื่อหันมาดูเป็นตัวไฮบริดเนี่ยเราก็จะมีตัวไฮบริดเริ่มต้นกับตัวไฮบริดเทคใช่ไหมฮะซึ่งการจะขึ้นไปตัวไฮบริดเทคเนี่ยใช้เงินประมาณ 160,000 บาทใน 160,000 บาทนั้นเนี่ยได้อะไรบ้างก็ได้ Head Up Display Sunroof กล้อง360พร้อมระบบถอยจอดอัตโนมัติแล้วก็เซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังนะครับซึ่งถ้าถามผมนะถามว่ามันจำเป็นไหมมันต้องมีให้ได้ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นการใช้งานที่ล้ำสมัยก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมนะฮะใครอยากซื้อตัวท็อปผมก็ไม่ขัดศรัทธาก็ลูกเล่นเยอะดีแต่ถามว่ากลับมาดูตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นไรไหมก็ถือว่าโอเคแล้วเหมือนกันเพื่อตอบคำถามตอนต้นนะครับว่าเมื่อเทียบกับ Camry แล้วรู้สึกยังไงก็เรื่องภายนอกเนี่ยก็แล้วแต่คนเดี๋ยวไปดูกันว่าในผลโหวตเนี่ยจะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยที่ผมคิดว่า Accord เขากิน Camry เลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องภายในฮะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยของเขาแพงกว่าแล้วการจัดวางอะไรต่างๆแล้วมันดูหรูมันดูยุโรปดีในส่วนที่ Accord เนี่ยจะแพ้ Camry หรือ Camry กิน Accord เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่วงล่างซึ่งผมว่าโดยรวมแล้วCamry ขับสบายกว่านั่งสบายกว่าส่วนถ้าจะให้หาคำตอบหรือให้คำตอบกันวันนี้เลยเนี่ยว่าคันไหนเป็นผู้ชนะผมต้องขอติดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบแบบหลังชนหลังหัวชนหัวกันในวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอขอบคุณ AT Honda สาขาเอกชัยบางบอนที่สนับสนุนรถให้เรารีวิวในวันนี้เช็คข้อเสนอจากดีลเลอร์ชั้นนำได้ที่ www.carnes.co.th ให้เราเป็นสเต็ปแรกของการซื้อรถนะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าชอบกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับถ้าไม่ชอบคอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่างว่าทำไม